นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งอาการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับในการนั้นซีรีส์เรื่องปิ่นพักนะครับ The Royal Prince EP ที่6นะครับผมเดี๋ยวมาดูต่อกันดีกว่า EP แล้วนี่มีอะไรกันตอนแบบว่ามีอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าหลังจากนี้มันเหมือนกับรักกันเร็วดราม่ามันจะตามมาหรือเปล่านี่คือน่าเป็นห่วงมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากับ EP ที่6แต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง Idol Factory นะครับผมที่อนุญาตให้ Reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับปิ่นพักครับผม EP ที่6ครับไปเลยไปแล้วมีแต่คนรักคนเอ็นดูอนินท่านหญิงอนินเสด็จไปเมืองแพร่ตั้งแต่เมื่อบ่ายแล้วเจ้าค่ะรักละเอียดเช่นนี้คุณปิ่นนึกห่วงอนินขึ้นมาหรือคะค่ะหญิงห่วงอนินท่านป้าดารารายประธานปิ่นทองและปิ่นเงินให้อนินอยากให้เรา2 คนมีปิ่นที่เข้าคู่กันคืนนี้คุณปิ่นเป็นของอนินจริงๆได้หรือไม่อนินประสงค์จะทำอันใดย่อมเป็นไปได้ทั้งสิ้นไปค่ะ Sweetheart Let's hear this song ยาดมมันต้องขึ้นแล้วแหละ with a smile ช่วยหาสปอนเซอร์ยาดมให้ด้วยนะ till the blue skies fade away ให้คืนนี้ปลอบโยนหัวใจเธอไปกับเสียงเพลงโดยใจเฝ้ารอจนกว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉันได้กลับมาในถ้อยคำสัญญาที่ว่าจะรอ until that day หาเพลงสักเข้าด้วยนะชอบจังUntil that time, I will hold you in my arms, kissing you through the night. โปรดรอได้ไหมคนดี หยุดก่อนได้ไหมคะ
ไม่เลยค่ะคุณเป็นรังเกียจอันนินเหรอหรือแค่หนูจะไม่ให้ทัน ใจไม่ทัน คุณปิ่นน่ารักนะเดี๋ยวอันนินค่อยๆทำนะคะ นี่ Idol Factory นี่ลงใน YouTube นี่ยอมติดแดงเลยเนี่ย โอ้นึกว่าจะจบอย่ามาอีกอย่ามีอีกนึกว่าเมื่อกี้จะจบแค่นี้แล้วโอ้ไม่เรายาวๆไปพาร์ทหนึ่งทั้งพาร์ทเลยไหมล่ะรู้เลยว่าต้องติดเหลืองหรือติด18 บวกแน่นอนอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เสิร์ชหา2/4 3/4 4/4 ขึ้นหมดแต่1/4เนี่ยต้องกดเสิร์ชแบบเจาะจงมากถึงจะเจอแล้วก็ไม่เจอด้วยนะต้องเข้าไปใน Idol Factory เลยถึงจะขึ้นแสดงว่ามันถูกแบบอัลกอริทึมของ Google ของ YouTube แบบมันบังไว้ไม่เห็นเพราะว่ามีฉากนี้อยู่แต่คือแบบ Idol นี่ถึงใจจริงๆคือรู้เลยว่าคลิปนี้ทั้งคลิปแบบไม่ได้รายได้ เพราะว่าโดน YouTube บล็อกเอาไว้ห้ามมีรายได้ เนื่องจากว่าเป็นแบบอาจจะมีฉาก18 บวกอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อผู้ชม Idol ทำได้
until that day.คุณปิ่นตื่นเช้าจังคะหญิงเกรงว่า ท่านอาจจะเรียกหาเราไม่พบเพคะ แต่อันนี้ยังอยากกอดคุณปิ่นอยู่นี่คะอันนี้กอดหญิงทั้งคืนแล้วนะเพคะ ยังไม่พออีกหรือคะต่อให้ได้กอดตลอดชีวิตก็ยังดูน้อยไปด้วยซ้ำ ชอบการเปรียบเปรย อันนี้ปากหวานนะ ปากหวานจริงหรือไม่ คุณปิ่นน่าจะรู้ดีกว่าใคร ชิมมาทั้งคืน อันนี้พอเถอะค่ะ คุณปิ่นไม่กลับไม่ได้หรือคะ ไม่ได้ค่ะ อันนี้บรรทมต่อเถิดเพคะ เมื่อคืนเดินทางมาก็ไกล หนำซ้ำยังอะไรนะคะ หนำซ้ำอันนินยังไม่ใคร่จะได้นอน หญิงขอตัวนะเพคะไว้เดี๋ยวจะมาหาใหม่ ค่ะ ฉันว่าปริกต้องอยู่หน้าห้อง ปลิกมาทำอะไรตรงนี้ตั้งแต่เช้ามืด มาเช็ดกระจกเจ้าค่ะ แต่ว่ามองเห็นไม่ค่อยชัด ได้ยินแต่เสียง อย่างเนี้ยเจ้าค่ะ ว่าแต่ คุณหญิงมีธุระอันใดที่ห้องบรรทมกับท่านหญิงตั้งแต่เช้าตรู่หรือเจ้าคะ คือฉัน ฉัน ไม่ใช่ธุระอะไรของปิกดอกปิกดอกเห็นไหมเจ้าค่ะไหนก็ถูกแล้วนี่ปิก โอ้ยสงสัยปริกจะตาฝาดนะเจ้าค่ะช่วงเนี้ยปริกอะนอนน้อยเพราะเสียงมันดังเอียดอัดเอียดอัดเอีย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 ด หญิงปิ่น ไปไหนมาหรือ หญิงไปค้างที่ตำหนักสนมาเพคะ เรื่องเสนิทสนมกับท่านหญิงอนินท์นั้น อาคงตำหนิหญิงปิ่นไม่ได้หรอก เพราะว่าจะทำบันได ก็ให้นึกเกรงใจท่านหญิงให้มาก อย่างไรเสีย เราก็อาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของเสด็จ เพคะ ห
หญิงปิ่นไปอาบน้ำอาบท่าเสียก่อนเถอะต้องเตรียมเครื่องเสวยมื้อเช้าให้ท่านหญิงอนินท์ไม่ใช่หรือ นะคะท่านอา วันนั้นเจอคุณชามด้วยไปทำบุญด้วยกัน สวยมากเป็นแบบผู้หญิงแบบคุณปัดที่สวยมาก ตัวจริง รักยิ้มของอนินท์นั้นน่ารักนักหญิงใฝ่ฝันมาตลอดว่าสักวันหญิงจะได้ประทับรอยจูบบนรักยิ้มของอนินท์ผิดกับอนินท์ที่ปรารถนาอยากกลืนกินคุณปิ่นไปทั้งตัว หญิงรักอนินท์นะคะอนินท์ก็รักคุณปิ่นนะคะแต่นี้ต่อไป เราเป็นของกันและกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแฟนกันโดยสมบูรณ์ เมื่อเป็นแฟนกัน อุปสรรคเลยก็ต้องมาเห็นว่า เรื่องอย่างแรกเลยต้องกลับอังกฤษโดยด่วน อุ๊ย เป็กมาตั้งแต่เมื่อไหร่ปริดก็มาตั้งแต่ที่ท่านหญิงบรรทม แล้วก็ไปมาอย่างนี้แหละเพคะ ก็เรามีความสุข ผิดจากเมื่อวานก่อน ดาวฟ้ากับเฉลเลยนะเพคะปริดดีใจด้วยนะเพคะ ที่ตอนนี้ข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกเสียงแรงปริดพูดจนเราหิวเลยงั้นเดี๋ยวปริดพาไปให้เสวยนะเพคะ เช่นนั้นรับน้ำพึ่งพระจันทร์นี้ไว้เพคะทรงปรีชายิ่งนักเพคะ ขอบคุณครับ ค่ะ
านชายรองรับชาหรือกาแฟดีเพคะ กาแฟเช่นเคยครับท่านหญิงเห็นท่านหญิงดูแลพี่ชายใหญ่ดีเช่นนี้ น้องก็อยากจะแต่งงานกับเขาบ้างนะครับ ก็แต่งเสียสิจะโมลีรออะไร ก็รอเจ้าสาวไงครับ ขอบคุณนะครับ แล้วนี่ก็ผ่านงานเสกสมรสมาก็เสียนานแล้ว พี่ชายใหญ่ไม่ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันเสียทีละครับ ว่าจะไปฮันนีมูนกันที่อังกฤษ ไหนๆก็ต้องมาส่งในที่นั่นอยู่แล้ว ก็ว่าจะไปให้ได้เสียทีเดียวเลย อืม นี่ก็กำลังวางแผนอยู่ แล้วพี่ชายใหญ่จะไปเมื่อไหร่อะครับ เร็วๆนี้แหละ เช่นนั้นอานินก็ต้องกลับอังกฤษเร็วกว่ากำหนด ใช่หรือไม่เพคะ ใช่ ไม่รู้ว่านินจะงองแงหรือไม่ เดี๋ยวเราจะเป็นคนบอกนินเอง อันหญิงเพคะ มื้อเช้ามาแล้วเพคะหากแต่ไม่มีน้ำผึ้งพระจันทร์ที่ท่านหญิงอยากเสวยนะเพคะ มีแต่ไข่ลวกเพิ่มกำลังเพคะ ปริกเพคะ คุณปิ่นอยู่ไหนเราคิดถึงจะแย่แล้ว หืมเพิ่งห่างกันไม่ถึงค่อนวันเลยนะเพคะ เรานึกว่าแรมปีแล้วสิอีก คุณหญิงปิ่นช่วยงานท่านหญิงปฐมิกาอยู่เพคะ งานอะไรกัน เยอะแยะหนักเพคะ ตอนนี้คุณปิ่นอยู่ที่ไหน การซักผ้าด้วยเครื่องหอมม พอน้ำเดือด เราก็ใส่ลูกสัตว์คั่ว ลูกสัตว์คั่ว ต่อด้วยชะรูด แล้วก็ตามด้วยใบเตย หอมมากเลยเพคะท่านอา หลังจากนั้นเราก็กรองน้ำเอาเครื่องสมุนไพรออกให้เหลือแต่น้ำ กรองเสร็จก็นำผ้ามาซักในน้ำต้มเครื่องหอม จะบอกนะว่ามาอยู่ข้างหลังผ้า อ๋อ ไม่ใช่ คิดถึงจะขาดใจจ้า ส่งมาผ่านว่าวเลยนะจ๊ะ คุณปิ่น คุณปิ่น อันนินมาทำอะไรตรงนี้คะ คุณปิ่นยังทำงานไม่เสร็จอีกเหรอคะ เราคิดถึงจะแย่แล้ว ยังเลยค่ะ เราต้องทำอะไรอีกบ้างคะ อีกเยอะแยะเลยเพคะ ฉ
เช่นนั้นคุณปิ่นจะมีเวลาคิดถึงอนินเหรอคะ คิดถึงทุกเวลาเพคะ คนเห็นนะเนี่ยเอาดีๆวังมีตา มีหู เพชรเกล็ดแก้วแววฟ้าร่วงมาจากฟ้าหรือไรอยาก อุ้ยสวยจังเลยมุมเนี้ย มาแล้วอย่าช้ำสองเลยคนที่โลกร้องไห้ หยาดเพชรเกล็ดแก้วผ่องใสนั้นอยู่ไกลการผูกพันแม้ยามเพชรหยาดจากฟ้าร่วงลงมาฟ้าคงไว้วัน ดวงดาวก็พลอยสู้โศกสันไม่อาจกลั้นน้ำตาอะไรเอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เธอรักแล้วจึงฝันใฝ่หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใสแม้อยู่ในความมืดมน ชอบหยาดเพ วัน ชร นี้ท่านหญิงนึกครึ้มอะไร ถึงได้มาช่วยงานบ้านงานเรือนเช่นนี้ นั่นสิ เห็นทีวันนี้ฝนคงจะตกหนัก แต่หลานเกรงว่า จะมาป่วนกลวงท่านอาเสียมากกว่า ดีซะอีก มีท่านหญิงมาช่วย งานในตำหนักบัวจะได้เสร็จเร็ว เกรงว่าจะช้ากว่าเดิมนะสิ อนินเสวยน้ำก่อนเพคะ คุณปิ่นครับ เราหิวแล้ว งงแล้วตอนแรกบอกงานเยอะแยะแล้วก็ไปเดินเที่ยวในตลาดได้แล้วก็กลับมาก็มาสลัก อัน นี่สลัก อยาก นี่ เสวยสิ่งใดคะ อะ อะไรก็ได้ เมื่อกี้เพลงเพราะ ที่พอจะขุนให้เรามีแรงสำหรับคืนนี้ โอ้โห พูดอะไรคะ เดี๋ยวใครก็ได้ยินเข้า ไม่มีใครได้ยินหรอกค่ะ แล้วสรุปว่า อันนี้อยากสวยสิ่งใดคะ สวยคุณปิ่น เสวยคุณปิ่นได้ไหมคะ บทนี้มันเดาไม่ยากหรอก อาจไม่มีใครรู้ ในสิ่งนั้น ที่เรามีกัน ที่ฉัน มอบใจให้เธอ อาจไม่มีใครรับ เรื่องฉันและเธอ แต่อยากขอไว้เสมอ อยากให้เธอ รอจน รสจูบคุณปิ่นอร่อยดีนะ อิ่มเลย ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้อืมส
เสวยไม่ต้องละเสวยปิ้นแล้ว อันนี้ตรงนั้นไม่ได้นะคะทำไมล่ะคะ มันสกปรกเหรออะไรอันนินก็ช่างไปรู้วิธีการทำมาเนาะว่าจะทำแบบไหนเนาะก็คงต้องอ่านแต่หนังสือชายหญิงแหละหนังสือหญิงในยุคนั้นมันคงหายากมากเลยในวรรณกรรมอะไรบางอย่างเราเบื่อแล้ว ก็ต้องดูจากหนังสือของชายหญิงแล้วก็มาเรียนแบบในมุมของผู้ชายอะไรเงี้ยว่าผู้ชายทำอะไรกับผู้หญิง เพราะว่าคิดถึงหลักความเป็นจริงในยุคนั้นมันคงหา อะไรแบบนี้ยากข้อมูลเล่นกันถึงมากสองคน อิ่มไม่ต้องกินอะไรแล้วค่ะ มื้อนี้ใช่จ้ะ ประเด็จเรียกท่านชายเข้าเฝ้าเรื่องอันใดหรือเพคะ เรื่องอนินท์น่ะตอนนี้เสด็จทรงกังวลเรื่องคู่หมายของท่านหญิงอนินท์นะ เหตุใดเสด็จจึงทรงเป็นกังวลเหรอเพคะ ทรงไม่เห็นว่ามีชายใดคู่ควรกับพระธิดา ส่วนที่เหมาะสมพระยศพระศักดิ์และฐานะเสมอกัน ก็ล้วนต่างมีคู่หมายและคู่ครองแล้วทั้งสิ้น เช่นนั้นท่านหญิงอนินท์จะทรงครององค์เช่นท่านอาได้หรือไม่เพคะ คงยากอยู่นะหญิงติ่นอาไม่ได้ตบได้แต่งนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยถวายการรับใช้เจ้านายในวังตั้งแต่ยังสาว แต่เสวตวาริศเป็นราชสกุลใหญ่ ร่ำรวยสมบัติพัสถาน มากคนนับหน้าถือตา อย่างไรเสียท่านหญิงอนินท์ก็ต้องมีคู่หมายหญิงปิ่นเองก็ต้องมีคู่หมายเช่นกันบอกไว้ให้แล้วนะ
เพราะถ้าสมมติมีคนบอกว่านี่คือต้นสมัยร.9 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระบบมันเปลี่ยนแล้วเนาะก็คือนายในวังส่วนใหญ่ก็คือทำงานทำธุรกิจหาเงินกันเองมีงานการ คุณ ทำ ปิ่นอยู่นี่เอง หาเสียตั้งนาน ก็แสดงว่าตระกูลสวยตะวารีก็คือมีธุร มี กิจ อะไรเหรอ เยอะ คะ มีที่ดินเยอะ พี่ชายร้องซื้อคุกกี้มาจากร้านฝรั่งเลยอยากให้คุณปิ่นชิม ท่านหญิงเสวยไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ต้องรอคุณหญิงปิ่นมาป้อนถึงจะเสวยลง ปริกพูดมากไปแล้ว ไปปิด เพคะเอางั้นปริกไปก่อนเอาเพคะ ชิมสิ อะไรนะ ไม่รอป้อนแล้วล่ะ อันนี้ทำอะไรเพคะ เรียกว่าชิม รูป พ ปา ร้ ก อ คุ ม ณปิ่นน่ะ น่ารับประทานนัก ปากเลอะหมดแล้วเพคะ เดี๋ยวคนเห็นไม่กลัวใครเห็นเลยสองคนนี้เนี่ยโอ้โห อันนี้อยู่ในสวนเพคะ ไม่ใช่ห้องบรรทมไม่มีใครเห็นดอกค่ะ อีกแล้วประโยคนี้อีกแล้วเดี๋ยวมันต้องมีคนเห็น นี่มีผู้ใดเห็น แต่ปริกเห็นนะเพคะ อันใดติดคอหรือปริก และทำไมกลับมาเร็วจัง มีอันใดติดคอกับเพคะ เพียงแต่ว่ามีคนมารอพบคุณหญิงปิ่นเพคะ ใคร คุณเสื้อเพคะ รออยู่ที่ห้องรับรองแขกที่ตำหนักบัว งั้นก็ไปชวนคุณเกื้อ มาดื่มชากับเราที่ตำหนักใหญ่ที ชวนมาเป็นก้างทำไมเพคะปริกว่าอะไรกัน ทำตามที่เราสั่ง เพคะท่านหญิง มาได้เวลาน้ำชาพอดี เชิญคุณเกื้อ ขอพระทัยกระหม่อม เดี๋ยวเราเล่นให้ สงสารคุณเกื้อสุดแล้ว เวลางานแบบนี้ เหตุใดคุณเกื้อถึงมาเยี่ยมเยียนตำหนักบัวได้หรือคะ กระหม่อมเพียงแต่อยากจะมาสนทนากับน้องหญิงเพียงครู่เดียวเท่านั้นกระหม่อม งั้นมีอะไรก็ว่ามาสิคะ คุณปิ่นก็อยู่ที่นี่แล้ว แต่อะไรหรือคะ เออ หรือเป็นเรื่องที่ต้องสนทนากัน2 ต่อ ไม่ใช่เช่นนั้นกระหม่อม 2งั้นก็ว่ามาสิคะ ธุระที่ว่า กระหม่อมอยากจะมาชวนน้องหญิงไปงานเลี้ยงราตรีสโมสรของกระทรวงที่จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าเท่านั้นกระหม่อม งานเลี้ยงราตรีสโมสร ใช่งานเลี้ยงเต้นรำที่คู่เต้นรำมักจะเป็นคู่รัก หรือคู่สามีภรรยาใช่หรือไม่เจ้าคะ คุณเกื้อเป็นอะไรกับคุณปิ่น ถึงได้กล้าดีมาชวนคุณปิ่นเช่นนี้ ไม่ใช่เช่นนั้นกระหม่อม กระหม่อมเพียงคิดว่าน้องหญิงอาจจะอยากไปงานเต้นรำกับกระหม่อม เพียงเท่านั้น คุณปิ่นอยากไปงานเต้นรำหรือคะ หญิงไม่ได้อยากไปเพคะ หญิงไม่เคยบอกด้วยว่าอยากไป คุณปิ่นไม่อยากไปชัดเจนนะคุณเกื้อ เรื่องที่จะสนทนากับคุณปิ่น ยังมีอะไรอีกไหม ไม่มีกระหม่อม เช่นนั้นก็กลับไปทำงานเถิด คุณเกื้อทำงานที่เดียวกันกับพี่ชายรองไม่ใช่หรือ
กระหม่อม วันนี้พี่ชายรองถูกเรียกเข้ากระทรวงแต่เช้า เพราะมีงานเร่งด่วนสำคัญมาก แล้วเหตุใดข้าหลวงคนสนิทอย่างคุณเกื้อกลับมีเวลาเที่ยวเล่นเช่นนี้ กระหม่อมผิดไปแล้ว ได้โปรดประทานอภัยให้กระหม่อมด้วย กระหม่อมจะรีบกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับคุณเกื้อ เออ ปิดกันเลย ขอบพระทัยเพคะ พาแกมาหลบอยู่ที่นี่เองหรือกระหม่อม เป็นน็อต คนนั้นไป คนนี้มา วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย เรามาเลยหอบมาถึงที่นี่ กระหม่อมเพียงคิดถึงท่านหญิง จึงแวะมาหา เออ กินขนมดีกว่า ชอบความแบบว่าฟรีเล่นตาแข็งอะ ขอบพระทัยกระหม่อม เมื่อครู่กระหม่อมเจอคุณเพื่อ เดินหน้าบึ้งสวนออกไปอ่ะ ก็หนีงานไปเกี่ยวคุณปิ่นนะสิ เลยโดนท่านหญิงสั่งสอนนิดหน่อยค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรเสียหน่อย อ๋อเช่นนี้เองที่กระหม่อมมาวันนี้ เพราะกระหม่อมอยากทราบกำหนดการกลับอังกฤษของท่านหญิง กระหม่อมจะได้กำหนดกลับวันเดียวกับท่านหญิง อีกตั้งนานกว่าจะเปิดเทอม จะรีบไปไหน ท่านชายนั้นยังไม่ได้แจ้งท่านหญิงเลยว่าต้องเลื่อนกำหนดกลับให้เร็วขึ้น ที่ประนอตแจ้งว่าอนินจะต้องกลับอังกฤษเร็วขึ้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่เพคะ ประนดบอกอันนี้แล้วเลย เพคะ พี่ตั้งใจว่าจะไปส่งนันนิน เราจะได้ฮันนีมูนกับท่านหญิงปาราวตีที่นั่นเสียทีว่าจะบอกน้องคำนี้ ทีแรกว่าจะไปตามกำหนดการเดิมของอนินก็ติดงานที่นั่นด้วย แต่ต้องไปเร็วขึ้น แล้วกำหนดการเดินทางคือเมื่อไหร่เพคะ สัปดาห์หน้า เร็วมาก ท่านชายนั้นยังไม่ได้แจ้งท่านหญิงเลยว่าต้องเลื่อนกำหนดกลับให้เร็วขึ้น ไม่ได้รักกันทุกอย่างก็ต้องแยกจากกันอีกแล้ว อาทิตย์เดียวเองอ่ะ ปิ่นไม่อยากให้อนินไปเลย ไหนท่านหญิงทรงรับสั่งว่าจะใช้เวลาช่วงปิดเทอมใหญ่สอนปริกเล่นเทนนิสให้เป็น จะได้เลื่อนขั้นสวมชุดเดรสกระโปรงสีขาวอย่างใครๆ แล้วเหตุใดจึงเสด็จกลับอังกฤษก่อนกำหนดเล่าเพคะ
เราเลิกไม่ได้สิหน่อยนี่ปริก อย่างไรเสีย ท่านหญิงควรประวิงเวลาให้ผ่านช่วงวันเกิดคุณหญิงปิ่นไปให้ได้เสียก่อนนะเพคะ คุณปิ่นคงเสียใจมากแน่ ปริกคงต้องไปเตรียมตัวกว้านซื้อมะม่วงมะปรางมะเฟืองมะไฟ มาให้คุณหญิงปิ่นริ้วคลายเศร้าอีกเสียแล้ว ครั้งนี้ท่านหญิงไม่ได้เสด็จไปนานเหมือนคราก่อนแล้ว เดี๋ยวก็กลับ หญิงปิ่นอย่าเศร้าไปเลยนะ ๆเพคะท่านอา อามีเรื่องจะคุยกับหญิงปิ่น หญิงปิ่นตามอาไปที่ห้องที เพคะ มานั่งนี่สิ ให้เครื่องเพชรเหรอ มีอะไรเหรือเพคะท่านอา สวยมาก ท่านหญิงอลิสาตรัสว่าเป็นเครื่องประดับทับทิมชุดโปรดขององค์เอง ท่านประสงค์จะประทานให้หญิงปิ่น เขามีค่าเช่นนี้ หญิงรับไปไม่ได้หรอกค่ะ หญิงปิ่นผู้ใหญ่ให้ก็รับไว้เถิด สวยเชียวทับทิมนี่ครับพิมพ์สยาม หายากอะนะเดี๋ยวนี้ น่ารักนัก ท่านป้าประทานให้หญิงทำไมเด้อเพคะ ก็เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้หญิงปิ่นไงเล่า หญิงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าเหตุใดท่านป้าถึงประทานของมีค่าเช่นนี้ให้หญิง เรื่องนั้นหญิงปิ่นก็คงต้องถามท่านหญิงอนินท์แล้วล่ะ อ้าวไปพูดอะไรมา อีกเรื่อง ช่วงนี้หญิงปิ่นไม่ต้องทำงานที่ตำหนักบัวแล้วนะ ให้แม่ก้อยเขาจัดการไป หญิงปิ่นไปอยู่ที่ตำหนักสนเถอะ คะจะเป็นกรุณาคุณเหลือเกินหากท่านอาจะประทานอนุญาต ให้คุณปิ่นมาอยู่เป็นเพื่อนหลาน ที่ตำหนักสวนชั่วคราวในช่วงนี้ ก่อนที่หลานจะต้องกลับไปเรียนต่อ หากไม่เป็นการรบกวนท่านหญิงอนินท์มากเกินไป อาก็ไม่ติดขัดในเรื่องใด ขอพระทัยเพคะ ช่วงนี้หญิงปิ่นไปอยู่กับท่านหญิงอนินท์เถิด เพราะอีกไม่นาน ท่านหญิงก็จะต้องเสด็จไปอังกฤษแล้ว ทุกคนยังไม่รู้นะว่าการอยู่ด้วยกันคืออะไรเนาะ แต่คือถ้ารู้สึกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันก็อยากให้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวก็จะไม่อยู่กันอีกแล้วเดี๋ยวก็จะเศร้าอีก จะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดไหมนะ
นินคะอนินคะแฮปปี้เบิร์ a เดย์ล่วงหน้าค่ะ คุณปิ่น โอ้ยมาแล้วมันต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างแหละวันเกิดเนาะจะอยากรู้ไปพูดยังไงให้ อัน แบ นิน บว่า ทำตัวเป็นฝรั่งอีกแล้วนะคะ ท่านหญิงเอาสร้อยมาให้ คุณปิ่นต้องอธิษฐาน และเป่าเทียนแบบฝรั่งด้วยค่ะ ขอให้คุณปิ่นมีความสุขมากๆนะคะ อีกตั้งหลายวันกว่าจะวันเกิดหญิง ก็นินอยากฉลองวันนี้ เค้กร้านไหนคะเนี่ย หน้าตาดูไม่จืด อุ้ย ร้านอนินเอง ท่านหญิงลงมือเข้าครัวทำเค้กและจัดดินเนอร์ให้คุณหญิงเองเลยนะเจ้า ดิน คะ เนอร์ กว่าจะได้ขนาดนี้ ครัวเละเทะจนวุ่นวายไปทั้งตำหนักหน้าเลยเจ้าค่ะ ใส่แป้งอีกไหมพี่คะ นี่ไหมคะ อุ้ย อันนี้ทำอะไรอ่ะทำไมถึงเลอะเทอะเช่นนี้ ท่านชายใหญ่จะสั่งเค้กหรูจากร้านฝรั่งให้ ท่านหญิงก็ไม่ยอมเจ้าค่ะ อยากจะลงมือทำให้คุณหญิงเองเลยเจ้าค่ะ เราอยากหยบคุณปิ่น2 คน แล้วเหตุใดท่านป้าถึงประทานเครื่องประดับสูงค่าให้หญิงเพคะ อยากรู้เหตุผล ถ้าคุณปิ่นเป็นลูกสะใภ้ยังไงคะ ฮะ อันนี้จะพูดเล่นอีก ถ้าท่านแม่เอ็นดูคุณปิ่นค่ะ แล้วคุณปิ่นล่ะคะ อยากได้ของขวัญวันเกิดอะไรจากอนินคะ รีเควสสักอย่างหนึ่งสิคะ ขอแค่เพียงอนินตื่นบรรทมแต่เช้า มาทำบุญตักบาตรกับหญิงก็พอแล้วเพ อ๋ คะ อ ตกใจนึกว่าตื่นมาตอนเช้าเห็นอยู่ข้างเตียงทุกวันก็พอใจแล้ว อนินติดอะไรหรือเปล่าคะเป็นวันอื่นแทนได้ไหมคะ หากจะให้รอถึงวันเกิดคุณปิ่นก็คงไม่ทัน อันนินต้องกลับอังกฤษแล้วภายในสัปดาห์นี้ พอคิดถึงเราความเป็นจริงก็สงสารนะเพราะแบบว่าแบบไม่รักกันเองเลยทีหน้าเขาจะจากไปแล้วอะไรเงี้ย กินนี่สิหญิงปิ่น หญิงอิ่มแล้วเพคะ กินไปไม่ถึงครึ่งคำอิ่มแล้วหรือทำไมกินน้อยเพียงนี้ล่ะ เพคะ โอ้เสียง
หญิงกินอะไรไม่ใคร่ลง หญิงขอตัวนะเพคะ ผู้ใหญ่มองคงแบบว่า โอ้ยตายแล้วเด็กสองคนมันผูกพันกันมากเหลือเกินโอ้ยกินข้าวเพียงหยิบมือมาหลายวันแล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ได้ล้มหมอนนอนเสือเป็นแน่ งั้นหรือหญิงไปคะ ตั้งแต่คุณปิ่นรู้ว่าท่านหญิงต้องเสด็จกลับภายในไม่กี่วันนี้ก็ตรอมใจ ไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลยเพคะ เดี๋ยวเราคุยเอง เพคะ ความรักเนาะความรัก โอ๊ยคุณปิ่น อันนี้ได้ข่าวว่าคุณปิ่นไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลย และนี่ก็น่าซีดมาก ถ้าคุณปิ่นเป็นอะไร อันนินจะอยู่อย่างไร หญิงไม่เป็นไรเพคะ คุณหญิงเจ้าค่ะคุณปิ่นเจ้าค่ะคุณปิ่นเจ้าค่ะปริกตามคนมาช่วยทีนะคะคุณปิ่นใครกันได้ช่วยด้วยคุณปิ่น ว่าไงนะ หญิงปิ่นเป็นอะไรนะ คุณหญิงปิ่นเป็นลมหมดสติไปเพคะ แล้วตอนนี้หญิงปิ่นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตำหนักสนเพคะ ท่านหญิงอันนี้กำลังดูแลอยู่ ใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้าง ทำไมถึงเป็นลมเป็นแรงไปซะได้ หญิงปิ่นรู้ไหม ตอนที่อารู้ข่าวอาตกใจแทบแย่ กลัวว่าหญิงปิ่นจะเป็นอะไรไป เราขอบพระอภัยนะคะท่านอาที่ทำให้ท่านอาเป็นกังวล แค่หนูต้องกินข้าวบ้างลูก อาชวนอย่างไร หญิงปิ่นก็ไม่ยอมกลับตำหนักลัวคราวนี้เห็นทีคงต้องรบกวนท่านหญิงอนินเสียแล้ว ท่านอาอย่าได้ทรงเป็นกังวลเลยเพคะ คุณปิ่นกินยาแล้ว พักผ่อนสักหน่อยก็คงจะดีขึ้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่หลานเถิดเพคะ เช่นนั้นอาขอฝากหญิงปิ่นด้วยนะ เพคะ อันนินขอโทษ ที่ทำให้คุณปิ่นป่วย
นี่คือแบบหญิงปิ่นคงแบบ โอ้ยสงสาร เป็นความผิดของเราเอง เราเอาแต่เลี่ยงที่จะบอกวันกำหนดกลับให้คุณปิ่นทราบ ย่อมทำใจได้ยากจริงๆเพคะคุณหญิงปิ่นเธอรอของเธอมาตั้ง5 ปี ยังไม่ทันได้ชื่นอกชื่นใจ ท่านหญิงก็ต้องเสด็จกลับเสียแล้ว แต่ครั้งนี้เราไปไม่นานนะปริก อีกแค่เกือบ2 ปีเท่านั้นเอง แต่ความรักเรามันมีขึ้นแล้วไง แต่2 ปี ก็เป็นเวลายาวนานพอที่คนรอจะขาดใจ ยามนี้ข้าวสารเปลี่ยนเป็นข้าวสุกเสียแล้ว ใช่ การรอคอยของคุณหญิงปิ่น ย่อมยากเย็นเข็ญใจกว่าเดิมหลายเท่านะเพคะ และข้าวสวยข้าวสุกก็เสียได้ข้าวสารยังไม่ได้เน่าเท่าเร็วเท่าข้าวสวย หากเรากำหนดทุกโชคชะตาของตนเองได้ เราย่อมเลือกไม่จากไปแต่แรกหรอกปริก อันนินคะ คุณหญิงเลยแล้วเหรอเจ้าคะ แล้วท่านหญิงอนินท์ล่ะ ปริกเป็นอะไรหรือ อ๋อ ไม่ได้เป็นไรเจ้าค่ะ คือ ท่านหญิงอนินท์เสด็จกลับอังกฤษไปเมื่อเช้านี้เจ้าค่ะ คุณหญิงนอนซมอยู่หลายวัน จนถึงกำหนดเดินทางกลับของท่านหญิงแล้วเจ้าค่ะ ไม่มีแบบโอกาสได้แม้แต่บอกลานาทีสุดท้ายก่อนจากไป2 ปีเลยนะ คนข้างรักอย่างแบบตาย เป็นหมายมาแล้วเจ้าค่ะ ถึงคุณปิ่น ผู้เป็นทุกสิ่งของอนินท์จุมพิษนี้ อาจแผ่วเผาเจือจาง เพราะข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลนัก หญิงปิ่นรู้หรือไม่ ว่าอเนลพัทมีความหมายว่าอย่างไร มีความหมายตามชื่อว่า สายลมที่งดงามนะคะ ไปกับเสียงเพลงโด อย ดทนอีกไม่กี่อึดใจเองนะเจ้าคะ จนกว่า หญิงจะรอสายลมพัดกลับมานะคะ วันนั้นเธอและฉัน เฮ้ยอ่ะในที่สุดนะฮะ บอกแล้ว ค
ความหวานมันถูกกลบด้วยดราม่าเร็วเหลือเกินนะครับผมคิดแล้วว่าหวานมาแบบโอ้แป๊บเดียวเป็นแฟนกันแล้วดราม่าเลยจ้ะแล้ว EP หน้าคงดราม่าหนักแต่ก็เป็นดราม่าที่อย่างน้อยก็เป็นการรอแบบมีความหวังรอแบบมีจดหมายมารอแบบรู้จะได้กลับเนาะซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้มันคงไม่ได้ลำบากเท่าสมัยก่อนหรอกแต่สมัยก่อนมันคือโหมันถ้าเป็นโหมดของคนข้างรักโหมดของคนคิดถึงโหมดของการทวินหานี่คือเหนื่อยเลยอะคือแบบมันทนไม่ได้จริงๆเหมือนทนแทบจะขาดใจจริงๆเหมือนที่ปริกบอกนะฮะเพราะว่าตอนแรกสถานะตอนแรกมันคือความเป็นแบบเพื่อนกันอยู่ด้วยกันมันไม่รู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรมันก็คือการรอคอยถึงความคิดถึงแต่ตอนนี้มันคือการรอคอยแฟนอะอารมณ์เหมือนกับแฟนเราไปอยู่ที่เมืองนอกเราคอยอยากจะเจอกันอีกเราคอยเมื่อไหร่จะเจอกันอีกเมื่อไหร่จะได้กลับมากอดกันอีกอยู่ใกล้ๆกันอีกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าระดับของความรอคอยมันเปลี่ยนไปแล้วมันเพิ่มขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกก็แต่อย่างน้อยอันนินก็ต้องเลือกไม่ได้เนาะเขาก็ต้องทำตามสิ่งที่เขาถูกกำหนดมาเหมือนกันต่างคนก็ต่างรับรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ฝืนไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องรับสภาพแล้วก็อดทนรอจนกว่าจะถึงวันนั้นอันนี้แค่อุปสรรคแรกนะคะคือความห่างไกลและระยะทางเดี๋ยวอุปสรรคที่2จะมาอีกนะครับเกินมาแล้วใน EP นี้คือเรื่องการแต่งงานนะครับผมเพราะว่าคุยกันแล้วว่าต้องมีคู่ให้กับตัวของคุณหญิงอนินเนาะท่านหญิงอนินเนี่ยคือนามสกุลสเวตรัตน์ใช่ไหมสเวตจำไม่ได้สเวตสักอย่างหนึ่งลืมแล้วแต่นามสกุลเนี่ยเขาบอกใหญ่โตมากก็ถ้าสมมติสืบประวัติไปในช่วงของสมัยที่เขาพูดเนาะตอนแรกพี่แอมเข้าใจว่าอยู่ในช่วงแบบร.6 ร.7 อะไรอย่างงี้เขาบอกว่าไม่ใช่คืออยู่ตั้งแต่ต้นรัชกาลที่9งั้นก็แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475ก็น่าจะเป็นจริงๆมันคาบเกี่ยวมากๆเนาะกับช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าสงครามโลกที่2เนี่ยอยู่ช่วงประมาณ1939อะไรเงี้ยฮะก็คือประมาณ80 กว่าปีที่แล้วซึ่ง80 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือเขาอยู่ในช่วงของรัชกาลที่9ตอนต้นเหมือนกันนั่นแปลว่าอันนี้อาจจะเกิดก่อนเลยแบบเพิ่งขึ้นรัชกาลที่9เลยแบบใหม่ๆเลยก็ได้เพราะว่าถ้ามันเป็นช่วงรัชกาลที่9สัก10 ปีแรกอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นช่วงของสงครามโลกซึ่งการไปอยู่ต่างประเทศไม่ง่ายแน่นอนถูกส่งกลับกันมาหมดนะครับผมการอยู่ต่างประเทศลำบากมากรวมถึงประเทศไทยก็โหโดนทิ้งบอมโดนระเบิดโดนคนญี่ปุ่นเข้ามารู้สึกว่ามันเป็นยุคที่หลังจากยุคนั้นน่าจะเป็นยุคที่ในทุนเริ่มเกิดขึ้นในทุนเริ่มมีอิทธิพลนะครับผมเรื่องของเจ้าอะไรเงี้ยถูกยึดทรัพย์ไปเยอะหรือเจ้าก็จะแบบว่ามีการเป็นอยู่ที่ลำบากมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบคาบเกี่ยวอารมณ์แบบช่วงแบบเสด็จในหลวงร.9ขึ้นมาใหม่ๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นหลังจากนั้นไปอีกเนี่ยหลังจากที่แบบจบสงครามโลกแล้วเราว่าไม่น่าใช่แล้วน่าจะไกลเกินไปเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันน่าจะแบบอยู่ในช่วงพวกแบบดวงใจเทวพรหมช่วงแบบคาบเกี่ยวสงครามโลกนะฮะก่อนสงครามโลกนิดแบบหนึ่งซึ่งเราว่าเป็นช่วงที่โอเคถ้าเป็นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่บรรดาหม่อมทั้งหลายบรรดาราชวงศ์ทั้งหลายเนี่ยอู้ฟู่อยู่เพราะว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองนู่นนี่นั่นเนี่ยถึงจะไม่รับเงินเดือนจากภาครัฐแล้วก็จริงแต่ก็ยังได้ทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากเนาะที่ประทานโดยแบบกษัตริย์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต่างคนก็ต่างจะมีที่ดินมีธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจนั่นนี่แล้วก็ยังเป็นแบบช่วงที่ถึงจะเปลี่ยนปกครองมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ถูกยึดทรัพย์สมบัติอะไรไปเพราะฉะนั้นก็ยังมีทรัพย์สมบัติในการทำที่ดินเอาที่ดินไปประยุกต์เป็นทำธุรกิจนู่นนี่นั่นอยู่อะไรเงี้ยรวมถึงลูกหลานก็ยังรับในราชการตำแหน่งชั้นสูงอยู่ในตำแหน่งในกระทรวงแบบต่างประเทศกระทรวงสำคัญอะไรเงี้ยก็ทำให้เราสึกว่าถ้าตระกูลเนี่ยไม่ได้รวยมาก่อนหรือไม่ได้มีที่ดินเนี่ยเราว่าแค่เงินเดือนจากการทำงานราชการของลูกๆหลานๆไม่พอหรอกก็ต้องมีตำแหน่งที่ใหญ่โตด้วยประมาณหนึ่งรวมถึงมีทรัพย์สมบัติที่อยู่ด้วยก็เลยน่าจะอ้างอิงในยุคนั้นได้ว่าบ้านนี้ก็คงต้องรวยมากอะไรเงี้ยเพราะว่าบอกเป็นตระกูลใหญ่ด้วยเนาะทรัพย์สมบัติแบบพัสถานพร้อมทรัพย์อะไรเงี้ยก็ต้องรวยเลยแหละเพราะว่าก็น่าจะมีแบบว่าที่ดินธุรกิจอะไรต่างๆเยอะไปหมดอะไรเงี้ยในช่วงนั้นโอเคแต่ก็อันนี้แอบคิดไปถึงไกลไม่รู้นี่อาจจะแต่งไม่ถึงแล้วรู้สึกว่าถ้าไปถึงช่วงสงครามโลกหรือเป็นช่วงอะไรแบบเนี้ยมันจะลำบากหรือเปล่าตระกูลนี้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันวังจะแบบระเบิดหรือเปล่าหลบระเบิดหรือเปล่ามันเยอะมากนะยุคนั้นแบบมีปัญหาเยอะโอเคทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวละครก็ EP นี้พูดถึงการว่าตัวละครรักกันแล้วก็แสดงความรักต่อกันมากน้อยแค่ไหนนะแต่ละคนก็คือเรื่องของเซ็กส์ก็เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเต็มที่เลยนะครับผมว่าเป็นความเซ็กส์ที่ระหว่าง2คนอยากจะทวินหา
กันที่มันมากกว่าคำว่าความรู้สึกแค่การที่มากอดกันแล้วหรือการให้อยู่ด้วยกันแล้วมันคือมากกว่านั้นแล้วมันมีเรื่องเซ็กส์เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแนบแน่นมากขึ้นเนาะอันนี้ก็แบบมีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าอันนินนะไปเรียนลีลาพวกนี้มาจากไหนนะอาจจะมาจากพวกหนังสือของชายหญิงก็ได้เพราะว่าอย่าลืมนะว่าหนังสือในยุคนั้นเนี่ยมันคงไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับหญิงหรือชายอยู่แล้วนะฮะก็คงจะเป็นชายหญิงอะไรเงี้ยถึงมันจะคาบเกี่ยวกับช่วงแบบปฏิวัติแต่มันก็ต้องหลังจากนั้นอีกอ่ะมันเป็นแค่ช่วงที่คนแค่ตื่นรู้เริ่มมีการพูดถึงความเป็น LGBTQ ขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นคิดว่ามันคงจะไม่ได้มีอะไรหนังสือที่เป็นลักษณะว่าจะให้เห็นภาพในการว่าต้องทำอะไรในการมาสุตราอะไรแบบนี้เลยคิดว่าน่าจะแบบอันนี้จะไปเรียนมาจากชายหญิงก็ได้ใครจะไปรู้อะไรเงี้ยก็มีลีลาที่ดีนะครับผมโอเคทีนี้เรื่องราวเนี่ยเราว่า EP นี้เน้นไปที่เรื่องนี้เลยนะครับผมพอเน้นไปเนี่ยขยี้ให้ตัวละครรู้สึกว่าให้เราเห็นว่าตัวละครรักกันมากรักกันสุดๆแล้วขาดจากกันไม่ได้เลยคิดถึงกันตลอดนะครับมาทำงานบ้านวังบัวเนี่ยตัวของอานินเองก็ต้องวิ่งมานะผมมาหานะครับผมผ่านแบบว่ามีชอบฉากหนึ่งว่าฉากที่เหมือนกับอยู่ในผ้าห่มที่ผ้าที่เหมือนตากแล้วก็เล่นกันอยู่ในนั้นรู้สึกว่าสวยมากแต่รู้สึกว่ามันมีความแบบไม่ได้แคร์สายตาใครในวังเลยแบบในวังก็หูตาเป็นสับปะรดอยู่นะครับผมก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับผมมีคนที่รู้แน่ๆคือปริกรู้แล้วแหละแต่คนอื่นเราไม่รู้ไงว่ายังไงแต่ก็คนคือแค่กลัวว่าคนใช้จะไปเมาส์เฉยๆกับกลัวว่าอยู่ดีถ้าแบบบรรดาหรือท่านหญิงอลิสาหรือหญิงบัตรมาเห็นอย่างเงี้ยจะเป็นปัญหาหรือเปล่าคือรู้สึกแบบกลัวมากในแต่ละครั้งที่แบบว่ามีการแบบว่าอานินออกรถออกชาติในการที่จะแสดงความหวานกันต่อหน้าสถานที่โล่งแจ้งอะไรเงี้ยกลัวเหมือนกันโอเคแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวมีแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนกับแบบทำจนคุ้นชินน่ะจนสุดท้ายเดี๋ยวมันจะต้องมีคนที่รู้สึกว่าไม่คุ้นชินกับสิ่งนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาคิดว่าต้องเป็นเรื่องแบบนั้นทีนี้พี่แอมไม่แน่ใจว่าเรื่องตลกมี12 ตอนหรือ16 ตอนเนาะถ้ามี16 ตอนเนี่ยโอ้โหเขายังมีเรื่องให้เราเครียดได้อีกเยอะเลย10 ตอนนี้เครียดนะฮะไม่ได้ง่ายเลยนะมันมีเรื่องดราม่าเยอะแต่ถ้าสมมติ12 ตอนยังพอดียังนึกออกยังนึกภาพตามได้ว่าโอเคเหลืออีกไม่กี่ประเด็นละอยากรู้จะมีประเด็นไหนอีกนะฮะที่แน่เรื่องคุมถุงชนเนี่ยมาแน่นอนคู่ครองอะไรเงี้ยต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเมื่อกี้ถามแล้วว่าจะดำรงตนเหมือนหญิงปัดได้ไหมทำไม่ได้นะเพราะอยู่ในตระกูลใหญ่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกวางไว้เรียบร้อยโอเคทีนี้ก็เรื่องความรักความอุ่นเราเห็นชัดกันอยู่แล้วนี่อยากชมเรื่องของฟรีนเบกเลยครับว่าเล่นดีเนาะเล่นดีใส่ตาสับเลิฟซีนคือเล่นถึงมากอะเล่นดีมากแล้วรู้สึกว่าเขามีความที่อาจจะเคยผ่านเรื่องเล่นด้วยกันมาก่อนเรื่องนึงพอมาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมาตลอดมันมีความเคมีที่มันเปลี่ยนไปจากตอนแกปเยอะพอสมควรเหมือนกันรู้สึกว่ามันเป็นเคมีที่2 คนรู้จังหวะรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลังรู้ว่าจะต้องแบบว่าให้ความถ่ายทอดความรู้สึกยังไงเวลาแบบเอาเช่นฉากการมีเซ็กซ์อย่างเงี้ยครับคือถ้าไปเทียบกับตอนแกปอะมันเหมือนกับเป็นการคือถ้าจะเทียบเลยอะรู้สึกว่ามันมีความต่างกันแล้วกันรู้สึกว่าตอนมาเป็นหมิ่นพักอะมันมีความแบบสมูทกว่าในการแบบท่าทางอะไรเงี้ยหรือการแบบว่าเหมือนมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นจนรู้ว่าจังหวะแบบนี้คือจังหวะที่ต้องหยุดและไปต่อและพอดีมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรารู้สึกว่ามันสมูทกว่าตอนดูของแกปเลยคิดว่าต้องชม2 คนมากว่า2 คนนั้นเล่นกันดีเนาะแล้วก็ทำกันบ้านมาดีเล่นเก่งรวมถึงตัวของ2 คนนะรู้สึกว่าเขาพอเป็นแฟนกันแล้วอะพอแบบแสดงความรักต่อกันแล้วอะเขาชายขึ้นมาอีกความรู้สึกคือแบบเขาแบบมันมีคาริสมาอะไรบางอย่างที่ทำให้เป็นออร่าที่ทำให้รู้สึกว่าเขาดูดีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยในตัวซีรีส์นะก็ถือว่าอันนี้เป็นแบบให้ภาษีเฟรนเบคเลยนะครับผมทำได้ดีจริงๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ EP นี้เนาะปิ่นพักนะฮะ EP ที่6นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากประเด็นไม่ได้มีอะไรถกเถียงกันเยอะ EP หน้าน่าจะมีเรื่องอะไรต้องถกเถียงกันวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย